Red Velvet Donut สูตรคีโตโลคาร์บค่ะสูตรนี้เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะด้านหน้าโดนัทจะเป็นครีมชีสฟรอสติ้งนะคะทานคู่กันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะให้เรานำชามผสม1ใบใส่ไข่ไก่เนยและนมคนผสมให้เข้ากันแล้ววางพักไว้ค่ะจากนั้นนำชามผสมอีกใบมาผสมของแห้งนะคะส่วนผสมของแห้งก็จะมีแป้งอัลมอนด์โอ๊ตไฟเบอร์ MCT Oil Powder ตัว MCT Oil Powder จะคล้ายๆนมนะคะถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะวันนี้ลูกจะใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮังกล้วย0 แคลอรี่นะคะตามด้วยผงฟูเบกกิ้งโซดาผงโกโก้เกลือและแซนแทนกัมนะคะผสมส่วนผสมของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะจากนั้นนำส่วนผสมของแห้งไปผสมกับส่วนผสมของเหลวนะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะจากนั้นเติมสีผสมอาหารสีแดงลงไปค่ะพอเราคนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์กันค่ะระหว่างนี้ให้วอร์มเตาอบเอาไว้ที่ไฟ175องศาเวลาประมาณสัก10นาทีก่อนนะคะพิมพ์โดนัทที่นำมาใช้ให้ทาด้วยเนยหรือน้ำมันก่อนนะคะป้องกันขนมติดพิมพ์ค่ะจากนั้นให้ใส่แบตเตอร์ลงไปประมาณ3/4นะคะของลุงเหมือนจะใส่เยอะไปค่ะพออบเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะขนมไปเข้าอบกันค่ะลูกจะใช้ไฟประมาณ175องศาเวลา15นาทีนะคะระหว่างที่รอขนมสุกเดี๋ยวเรามาทำครีมชีสฟรอสติ้งเอาไว้ใช้ทาหน้าโดนัทกันค่ะครีมชีสฟรอสติ้งจะใช้ส่วนผสมประมาณ3อย่างค่ะคือครีมชีสสารให้ความหวานและนมพิสตาชิโอนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือจะใช้เป็นเครื่องปั่นเลยก็ได้นะคะจากนั้นนำมาทาหน้าโดนัทตามชอบได้เลยค่ะพอเราเคลือบหน้าโดนัทด้วยครีมชีสฟรอสติ้งครบทุกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะลุงก็จะมาทำที่โรยหน้าโดนัทกันค่ะสำหรับที่โรยตกแต่งหน้าโดนัทนะคะลุงก็จะใช้เศษโดนัทที่เหลือค่ะนำมาผสมสีอาหารสีแดงนะคะใช้ซ่อมยีให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปตกแต่งหน้าโดนัทได้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Red Velvet Donut สูตรคีโตโลคาร์บค่ะใครที่กำลังรักษาสุขภาพทานคีโตหรือโลคาร์บแล้วอยากทำโดนัททานนะคะลองทำสูตรนี้ได้เลยค่ะปริมาณของส่วนผสมแต่ละอย่างจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนะคะขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมช่องพิงดาสเตชันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ